งระบายออกถามเกาะก็ได้โอ้นั่นไงปลาได้ปลาแล้วได้นะเห็นที่บอกมาคุยนะหมานมากเลยครับปลาอันนั้นอ่ะฝากกดติดตามคลิปน้องต้นปาล์มและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตก่อนใครเพื่อนเลยน้องต้นปาล์มหันมาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับน้องต้นปาล์มครับน้องต้นปาล์มพาเพื่อนๆมาทำอะไรคะเนี่ยจะดูคลองมาดูน้ำอ่างเก็บน้ำนะคะอันนี้อยู่ที่สว่างแดนดินนะคะน้องต้นปาล์มจะไปดูเขาหาปลากันนะคะเพราะว่าน้ำท่วมน้ำเยอะมากเลยค่ะตอนนี้รอบๆจังหวัดสกลนครน้ำท่วมเกือบหมดแล้วนะคะมีที่สว่างแดนดินนะคะยังไม่ท่วมบ้านของปู่ต้นปาล์มก็ยังไม่ท่วมนะคะเดี๋ยวต้นปาล์มมาดูเขาหาปลากันค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเขาจะได้ปลาเยอะแค่ไหนนะคะน้องบ๊ายบายน้องบ๊ายบายพี่ปาล์มบ๊ายบาย โอ้ตอนนี้ฝนกำลังรินโปรยปลายมาเลยนะคะเนี่ยเอาเก็บหินทำไมคะไหนหันมาทางนี้หน่อยย่าปวดขาแล้วย่าดูไม่เห็นหน้าโยนหินลงไปในน้ำเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเขาจะมีปลาเยอะแค่ไหนนะคะโอเคครับแต่ดูครับระยะทางไกลมากเลยครับโหระยะทางไกลมากแต่เราก็จะเดินไปนะคะฝ่าสายฝนไปวิ่งไปเลยค่ะไหนคะไหนโอ้น้ำแรงมากเลยนะคะเนี่ยโอ้มันล้นปากใช่ไหมคะล้นปากกระโถนนี่เนี่ยค่ะเนี่ยเขากำลังดึกกุ้งอยู่นะคะหาปลาอยู่นะคะน้องต้นปาล์มเดินไปค่ะลูกนี่ไงนี่โอ้น้ำมันล้นนะคะน้ำมันล้นปากแล้วมันก็ไหลออกไปทางนี้นะคะไหลผ่านคลองส่งน้ำไปนะคะโอ้น้ำไหลแรงมากเลยค่ะตรงนี้นะไอ้คลองนี้ใช่ไหมที่ไปทางบ้านตาเตี้ยมน่ะแล้วก็ท่วมหมดแล้วนี่กำลังหาปลากันได้ปลาเยอะครับเยอะไหมคะน้ำเยอะไหมต้องเป็นเยอะครับเขาระบายน้ำออกครับค่ะเพราะน้ำมันล้นนะคะเขาต้องระบายน้ำออกปลากระโถนมันเข้าไปในนี้ครับโอ้ปลามันไหลเข้าไปเหรอคะอันนี้ล้นเยอะเกินนะนี่น้ำมันล้นเยอะมากนะคะน้ำก็จะไหลไปท่วมในบ้านที่อยู่ติดคลองตรงสว่างนะคะเมื่อเช้าเราผ่านมาน้ำก็กำลังท่วมเลยนะคะตอนนี้ที่อำเภอเมืองอำเภอพังโคนอำเภอวานอนแล้วอำเภอวาริศแถวรอบข้างของอำเภอเมืองนะคะท่วมหมดแล้วโอ้ดูนะคะได้ปลาหรือเปล่าโอ้ไม่ได้เลยเขาเรียกอะไรเนี่ยยกยอเขาเรียกยกยอนะคะยกยอหาปลาอุปกรณ์เขาเรียกว่ายอทำมาจากมุ้งนะคะไม้ไผ่นี่เขากำลังยกแล้วค่ะมาดูนะคะได้ปลาหรือเปล่าโอ้
ได้เลยปลาไม่มีเลยนะคะนั่นกำลังยกขึ้นมาอีกแล้วนะคะเดี๋ยวตามน้องต้นปาล์มไปดูกันนะคะโอ้กำลังยกขึ้นมาแล้วได้ปลาไหมลูกโอ้ไม่ได้ปลาเลย ไม่ได้เลยค่ะนะคะวิธีการ ว่าแต่มันอันนี้เราก็ปล่อยเนาะเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ปล่อยนะปล่อยมันล้นก็เดี๋ยวมันละเกมโคตร น้องต้นปาล์มค่ะ มา น้องต้นปาล์ม กำลังระบายถามเกาะก็ได้ โอ้นั่นไงปลา เห็นนี่บอกมาคุยนะ โอ้ หมานบ้า ใช่ เลย ครับปลา ปลาอันมันอ่ะโอ้ยเวลากูกันทำปลากันนี่เองเด้อจะมาหาแนวมาตักปลากันนี่ไงเนาะอันตัวนี่เป็นแกะตัก นี่นะคะปลาได้ปลาแล้ว คนที่ตายปลา ปลาเต็มถุงเลยค่ะ เงาแต่นั้นก็จะปลาเนี่ยต้องคุณ มันติดอันนั้น พระเจ้าอยู่ไปเดินแล้วขายซองเกลือเลยคนนะพี่เป็นบ้า นี่แต่ปลาอะไรอ่ะ ปลาปลากระเป้า เอา ปลากระเป้ามันกำลังจะแตกทำไมมันพองอย่างนี้ล่ะ มันเห็นจากนั่นเนาะปลานี่ นี่ ลงไปแล้ว บ๊ายบายเจ้าปลากระเป๋า น้องต้นปาล์มบ๊ายบายก่อน น้องต้นปาล์ม ปลาแล้วมันเต้าแล้วมันพูดเหรอพอมา ดูหน้าเจอน้ำเยอะใช่ไหมคะ น้ำเยอะมากไหม น้ำระบายไปตรงนี้ โอ้โหแล้วเมื่อเช้าน้องต้นปาล์มมาเห็นน้ำท่วมเยอะไหมคะ เยอะกว่าตัวกัด เยอะมากเลยเหรอ โอ้ยอยากติล้นโอ้ยมดโอ้ย บ๊ายบายลาไปก่อนบ๊ายบาย เนาะมองเนาะแต่น้ำมันบอกขาดอยู่แล้วแหละแต่มองนี่ ปาล์มหันมา มองพ่อใหญ่มีโอกาสรู้